โดยในวันนี้ได้ทำการทดสอบรถบรรทุกขนาด6ล้อวิ่งระยะทางเท่ากันก็คือขาไปและกลับโดยใช้น้ำมัน4 ลิตรเท่ากันขาไปปิดระบบการทำงานของการผลิตไฮโดรเจนทั้งหมดส่วนขากลับเปิดใช้ระบบไฮโดรเจนตามปกติพบว่าปริมาณน้ำมันที่เหลือมีมากกว่ากันถึง1 เท่าตัวคนที่ขับอยู่เดิมเนี่ยจะสามารถรู้สึกได้ทันทีว่าอัตราเร่งดีขึ้นรถลอยตัวเร็วขึ้นยิ่งรถบรรทุกหนักเนี่ยเราเน้นในเรื่องรถในเชิงพาณิชย์เนี่ยรถบรรทุกหนักจะเห็นผลชัดเจนอัตราเร่งดีขึ้นครับเหยียบเวลาขึ้นเขาขึ้นเนินนี่ก็เหยียบดีกว่ากันครับความร้อนก็ลดลงครับจากปกติบรรทุกหนักยังไม่ติดไอ้นี่ความร้อนขึ้นครับแต่พอติดไอ้นี่ความร้อนลดลงครับเที่ยวผมวิ่ง600 กิโลจากที่ว่าผมเซฟดูน้ำมันลดลงไปประมาณ70 ลิตรครับปกติใช้งานอัตราเร่งเป็นไงบ้างครับดีขึ้นครับดีขึ้นนะฮะครับดีขึ้นครับใช้ไฮโดรเจนแล้วครับเทียบกับน้ำมันดีเซลปกติเป็นไงฮะก็ประหยัดลงครับแล้วปริมาณควันดำเป็นไงฮะไม่มีเลยครับลดลงมากเลยครับอัตราความประหยัดได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะประมาณสักใช้อยู่ 30%นะรถตู้ใช้งานเป็นไงฮะอัตราเร่งดีขึ้นครับผมหลังจากใช้ไฮโดรเจนแล้วการออกตัวจะดีขึ้นเวลาบรรทุกผู้โดยสารหนักๆอย่างนี้ก็ออกตัวดีขึ้นครับผมตอนนี้ใช้ LPG อยู่ใช่ไหมครับใช่ครับผมติด LPG อยู่ฮะแล้วปกติความร้อนปกติตอนติด LPG ความร้อนสูงนะครับแต่พอหลังจากติดไฮโดรเจนนั้นเนี่ยความร้อนผมลดลงนะครับคือปริมาณใกล้เคียงกับการใช้น้ำมันทั่วไปนะครับแล้วอัตราความประหยัดเป็นยังไงบ้างครับอัตราความประหยัดอยู่ที่ประมาณ30%ครับผมปกติรถที่ใช้ LPG เนี่ยมันจะมีกลิ่นแก๊ส2 ท่อใช่ครับผมจะมีกลิ่นแก๊สท่อไอเสียใช่ไหมแล้วพอเราติดตัวไฮโดรเจนเลยช่วยได้เยอะเลยคือกลิ่นแก๊สเนี่ยจะไม่มีเลยฮะครับผมอัตราเร่งดีขึ้นครับแล้วเกิดความรู้สึกไงบ้างครับเวลาขับความรู้สึกเนี่ยถ้าเราวิ่งเนี่ยรู้สึกจะอัตราเร่งเวลากดคันเร่งมันจะเบาลงความร้อนเครื่องยนต์ก็จะลดลงปกติมันความร้อนเนี่ยมีอยู่ที่ครึ่งหนึ่งแล้วเวลาเปิดถ้าวิ่งไกลๆเนี่ยเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยเรารู้สึกได้เลยมันจะร้อนแต่พอใช้ไฮโดรเจนปั๊บเนี่ยมันก็รู้สึกจะอุ่นลงแล้วก็เย็นลงประหยัดจริงๆเนี่ยมันประหยัดได้ไม่เกิน 20% นะครับที่ผมลองใช้ดูแล้วลองจับดูเนี่ยได้ประมาณครับเครื่องความเร็วเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณไม่เกิน20เป็นไปได้ว่าปริมาณพลังงานที่ประหยัดขึ้นจากระบบไฮโดรเจนนี้อาจมากขึ้นเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับระบบอื่นๆที่มีการคิดค้นมาแล้วในช่วงเวลาก่อนหน้านี้อาทิเช่น NGV หรือแม้กระทั่ง LPG แต่ระบบไฮโดรเจนก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของการดูแลเครื่องยนต์ในเรื่องของระบบความร้อนที่ยืนยันได้ว่าช่วยทำให้ความร้อนของเครื่องยนต์ลดลงและรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นั่นเองจึงสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีกว่าระบบอื่นๆถึงแม้จะมีผู้คิดค้นระบบไฮโดรเจนร่วมกับน้ำเปล่ามาได้ระยะหนึ่งแล้วและพบปัญหาว่าสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ส่วนหนึ่งมาจากการเติมสารเคมีที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาไฟฟ้าลงไปในน้ำเปล่าซึ่งข้อแตกต่างนี้ทำให้ผู้ผลิตคำนึงถึงเป็นอย่างมากโดยใช้เวลาค้นคว้าและวิจัยจนได้ระบบไฮโดรเจนที่เหมาะสมและสามารถใช้ร่วมกับน้ำเปล่าได้จริงๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมสารเคมีใดๆลงไปและพบว่าระบบไฮโดรเจนที่ใช้แผ่นเซลล์ชนิดพิเศษนี้มีความเหมาะสมและช่วยผู้ขับขี่
ให้สามารถประหยัดได้จริงส่งผลระยะยาวทั้งในเรื่องเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อม